เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะอิหร่านได้เปิดฉากโจมตีอิสราเอลครั้งใหญ่และเป็นการโจมตีแบบโดยตรงเป็นครั้งแรกนะคะซึ่งทำให้ตอนนี้สถานการณ์นั้นร้อนระอุทีเดียวเดี๋ยวเราไปไล่เรียงนะคะไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนกันก่อนโดยสำนักข่าวต่างประเทศแทบทุกสำนักเลยนะคะมีการรายงานข่าวนี้นะคะที่อิหร่านมีการโจมตีเพื่อตอบโต้ที่อิสราเอลนั้นมีการไปถล่มสถานทูตของตนเองในซีเรียค่ะอิหร่านได้ส่งโดรนโจมตีและระดมยิงขีปนาวุธกว่า200ลูกนะคะมีทั้งขีปนาวุธนำวิถีขีปนาวุธชนิดพื้นสู่พื้นและขีปนาวุธร่อนเข้าไปในดินแดนของอิสราเอลโซเชียลมีเดียของอ้างสื่อมุสลิมบอกว่าในจำนวนนี้มีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกฟัตตารวมอยู่ด้วยทำให้เกิดไซเรนเตือนภัยดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วอิสราเอลทางด้านของพลเรือตรีดานิเอล ฮากอรีโฆษกกองทัพอิสราเอลออกมายืนยันเรื่องของการโจมตีค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามขีปนาวุธส่วนใหญ่กลับถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือ Iron Dome ของอิสราเอลยิงสกัดเอาไว้ได้นะคะแล้วก็บอกว่าการโจมตีของอิหร่านทำให้ฐานทัพอิสราเอลได้รับความเสียหายเล็กน้อยมีรายงานว่าเด็กหญิงวัย7 ขวบได้รับบาดเจ็บสาหัสและการโจมตีครั้งนี้เป็นการโจมตีโดยตรงไปยังดินแดนอิสราเอลเป็นครั้งแรกของอิหร่านเพื่อเป็นการตอบโต้ที่อิสราเอลโจมตีสถานทูตอิหร่านในซีเรียตั้งแต่เมื่อวันที่1 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งทำให้ทหารอิหร่านเสียชีวิต7 นายนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูก็มีการเรียกประชุมฉุกเฉินของคณะรัฐบาลเฉพาะกิจที่ศูนย์บัญชาการของกองทัพในกรุงเทลอาวิฟนะคะเพื่อเตรียมรับมือแหล่งข่าวก็บอกว่าอิสราเอลเตรียมตอบโต้ครั้งใหญ่ส่วนประธานาธิบดีโจไบเดนอยู่ในช่วงของการพักผ่อนก็เดินทางจากบ้านพักส่วนตัวในรัฐเดลาแวร์กลับมาทำเนียบขาวและประชุมด้านความมั่นคงทันทีและประกาศเลยค่ะว่าจะปกป้องอิสราเอลมีรายงานนะคะว่าเครื่องบินของสหรัฐและอังกฤษในทะเลแดงก็ได้ช่วยยิงสกัดโดรนและขีปนาวุธหลาย10 ลูกที่ยิงมาจากพรมแดนของอิรักและซีเรียขณะที่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งเป็นพันธมิตรของอิหร่านในเลบานอนเขาก็ระดมยิงจรวดใส่ฐานทัพของอิสราเอลทีนี้ไปดูฝั่งซีเรียที่เป็นชาติพันธมิตรของอิหร่านก็มีการเตรียมความพร้อมระบบขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศไว้รอบกรุงดามัสกัสและฐานทัพสำคัญเช่นเดียวกับจอร์แดนที่อยู่ตรงกลางอิหร่านและอิสราเอลเตรียมระบบป้องกันภัยทางอากาศนะคะก็คือเตรียมยิงสกัดโดรนและขีปนาวุธที่อาจจะละเมิดเข้ามาในน่านฟ้าขนาดเดียวกันตอนนี้หลายประเทศค่ะมีการสั่งปิดน่านฟ้าแล้วทางเลขาธิการ UN นะคะอันโตนิโอ กูเตเรสออกมาประณามการโจมตีขณะที่อียิปต์เรียกร้องทุกฝ่ายให้อดทนอย่างถึงที่สุดค่ะในขณะที่อิหร่านนะคะก็ได้ออกมาประกาศเตือนไปถึงสหรัฐและก็ชาติอื่นๆนะคะว่าที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่าเข้ามาช่วยอิสราเอลไม่เช่นนั้นเนี่ยจะเจอการตอบโต้จากอิหร่านนะคะโดยรัฐมนตรีกลาโหมอิหร่านออกแถลงการเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเตือนไปยังประเทศต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลว่าอย่าเข้ามายุ่งกับกิจการของ2 ประเทศพร้อมกับขู่ว่าประเทศใดก็ตามเปิดน่านฟ้าหรือดินแดนให้อิสราเอลเข้าไปใช้ในการปฏิบัติการโจมตีอิหร่านจะต้องได้รับผลจากการกระทำขณะที่เอกอัครราชทูตอิหร่านประจำ UN ก็เรียกร้องให้สหรัฐวางเฉยและอย่ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลโดยชี้ชัดว่าสงครามครั้งนี้เป็นเรื่องระหว่าง2 ประเทศก่อนหน้านี้อิหร่านเคยประกาศว่าอิหร่านมีสิทธิชอบธรรมที่จะใช้มาตรา 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิการป้องกันตนหลังจากอิสราเอลโจมตีสถานทูตอิหร่านในซีเรียเมื่อวันที่1 เมษายนที่ผ่านมาโดยชาวอิหร่านออกมาแสดงความสนับสนุนรัฐบาลของตนเองให้เปิดสงครามกับอิสราเอลถ้าจำเป็นเพื่อแก้แค้นที่สถานทูตอิหร่านถูกโจมตีแถลงการของรัฐมนตรีกลาโหมอิหร่านมีขึ้นหลังกองทัพอิหร่านระดมยิงขีปนาวุธและโดรนกว่า200 ลูกโจมตีอิสราเอลเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะส่งผลให้จอร์แดนและเลบานอนสั่งปิดน่านฟ้าทันทีจอร์แดนยังได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยและล่าสุดวันนี้สิงคโปร์แอร์ไลน์ก็ได้สั่งระงับการบินผ่านน่านฟ้าอิหร่านแล้วหลังจากสายการบินลุฟต์ฮันซ่าของเยอรมนีและออสเตรียได้ระงับไปก่อนหน้านี้ค่ะไปดูบัญชี Twitter อย่างเป็นทางการของคณะผู้แทนถาวรของอิหร่านประจำสหประชาชาติที่นิวยอร์กนะคะมีการเผยแพร่เอกสารคำชี้แจงถึงการโจมตีอิสราเอลโดยยืนยันว่านี่เป็นการใช้สิทธิ์ป้องกันตนเองตามมาตรา 51 อย่างที่ได้รายงานไปนะคะเพื่อที่จะตอบโต้กับเหตุการณ์ที่มีการโจมตีสถานทูตเมื่อวันที่1 เมษายนทีนี้อิหร่านเขาก็บอกว่าเขาเสียใจที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้ล้มเหลวในการทำหน้าที่ของตนเองในการรักษาสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศโดยปล่อยให้อิสราเอลนั้นละเมิดหลักการพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศนะคะทำให้เกิดความตึงเครียดในภูมิภาครุนแรงขึ้นแล้วก็ไปคุกคามสันติภาพและความมั่นคงระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศอิหร่านยืนยันนะคะว่าใช้สิทธิ์ในการปกป้องตนเองเมื่อจำเป็นหากว่าอิสราเอลรุกรานทางทหารอีกครั้งและจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างเด็ดขาดข
ณะที่ Reuters The Times of Israel และ Al Jazeera รายงานนะคะว่าโฆษกประเทศมอลตาค่ะซึ่งเป็นประธานคณะมนตรีความมั่นคง UN หรือว่า UNSC ก็ได้ออกมาประกาศนะคะว่าทาง UNSC จะเปิดประชุมฉุกเฉินในเวลา 16 นาฬิกาในวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นหรือ 3 นาฬิกาพรุ่งนี้เช้าตามเวลาของประเทศไทยก็คือจะไปอยู่เช้าวันจันทร์ที่ 15 เพื่อหารือเร่งด่วนในกรณีอิหร่านที่เปิดปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาขณะที่ขีปนาวุธและโดรนบางส่วนถูกยิงมาจากกลุ่มติดอาวุธที่เป็นพันธมิตรของอิหร่านในอิรักซีเรียและเลบานอนการโจมตีครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการโจมตีเข้าสู่ดินแดนอิสราเอลโดยตรงเป็นครั้งแรกของอิหร่านนะคะหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ทำสงครามในลักษณะที่ว่าเป็นสงครามตัวแทนมาโดยตลอดและเป็นการโจมตีเรืออิสราเอลในทะเลแดงก็ทำให้เกิดความวิตกว่าจะเป็นการยกระดับการเผชิญหน้าแล้วทำให้สงครามบานปลายเพราะว่าอาจจะมีการดึงประเทศพันธมิตรเข้ามามีส่วนทีนี้ทางด้านเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำ UN ก็ส่งหนังสือถึง UN ชี้แจงค่ะว่าอิหร่านไม่ได้ต้องการจะยกระดับความเผชิญหน้าแต่ทำเพื่อตอบโต้ขณะที่ทูตอิสราเอลก็ส่งหนังสือถึงประธาน UNSC เช่นกันนะคะโดยเรียกร้องให้ประนามการโจมตีอิสราเอลของอิหร่านบอกว่านี่เป็นการละเมิดอธิปไตยอิสราเอลเพราะว่ายิงเข้ามาในดินแดนของประเทศเขาพร้อมกันนี้ก็ให้ UNSC ประกาศให้กองกำลังเพื่อการปฏิวัติอิหร่านเป็นองค์การก่อการร้ายอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการ UN และนานาชาติรวมไปถึงจีนเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนั้นอดทนอดกลั้นอิหร่านเองก็ออกมาเตือนนะคะว่าหากอิสราเอลทำผิดพลาดอีกครั้งการตอบโต้ของเขาจะยิ่งรุนแรงกว่านี้นะคะแล้วก็ย้ำว่าเหตุการณ์นี้เป็นความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลสหรัฐนั้นไม่ควรจะเข้ามายุ่งแต่อย่างใดค่ะนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่อิหร่านก็เปิดการโจมตีอิสราเอลโดยตรงแล้วก็ประเทศไทยเองแล้วก็อย่างที่เรารายงานไปนะคะก็จะต้องติดตามข่าวจากทางสถานทูตด้วยนะคะคุณผู้ชมมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ